สวัสดีครับพี่ช่องช่างเถอะไปวินะครับตอนนี้วิอยู่ที่ Global House ครับแล้วก็ใครที่ตามคลิปอยู่ครับจะรู้ครับว่าตอนนี้วิกำลังต่อเติมโกดังอยู่นะครับแล้วก็แน่นอนครับตอนนี้เรากำลังจะมาดูเรื่องของตัวฉนวนกันความร้อนครับเพราะว่าความร้อนกับบ้านเรานี่มันหนีกันไม่ออกจริงครับแล้วก็ตัวโกดังเดิมเนี่ยมันค่อนข้างร้อนนะครับก็เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาดูเรื่องของฉนวนกันความร้อนกันครับมาดูกันครับแล้วก็ตอนนี้เรามาถึงโซนที่เป็นฉนวนแล้วนะครับแล้วก็จริงๆแล้วครับรอบนี้ครับที่สนใจเป็นพิเศษตอนงานสถาปนิกครับวิไปดูบูธครับแล้วก็มันจะมีตัวฉนวนที่เป็นแผ่นบางๆครับเป็นสีเทานะครับเหมือนเป็นยางๆครับก็เลยอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็เป็นแบรนด์ตัว Aero Roof นะนี่วันนี้เรามาเจอเจ้าของแบรนด์เลยครับคุณโฟงครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณโฟงเป็นเจ้าของครับแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าตัวฉนวนกันความร้อนนะครับจริงๆแล้วมันมีกี่ประเภทนะครับแล้วก็แต่ละประเภทมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับเพื่อนๆจะได้มีไอเดียว่าเราจะเลือกซื้อยังไงไปเราไปนั่งคุยกันครับเชิญครับสวัสดีครั้งครับคุณโรงสวัสดีนะครับก็วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องตัวฉนวนกันความร้อนนะครับเพราะว่าจริงๆผมเองก็กำลังจะต่อเติมออฟฟิศอยู่เป็นโกดังแหละจริงๆหลังคาเป็นเมทัลชีทเลยร้อนๆแบบนี้ก็เลยกำลังตัดสินใจอยู่แหละว่าจะทำยังไงเพื่อจะลดความร้อนนะครับเริ่มต้นเลยจริงๆแล้วฉนวนกันความร้อนที่มีอยู่ในตลาดตอนนี้มีอยู่กี่ประเภทที่เขาใช้กันในปัจจุบันนะครับก็ถ้าอยากจะเน้นเลยก็คือหลักๆเนี่ยเราจะมีฉนวนกันความร้อนอยู่3ประเภทหลักๆด้วยกันซึ่ง3ประเภทนี้ก็จะแบ่งได้ตามลักษณะของโครงสร้างเซลล์เนาะพูดให้เห็นภาพมากขึ้นเราก็จะมีพวกฉนวนเส้นใยนะครับที่จะจัดเป็นพวกของพวก Open Cell นะครับโอเคที่เราคุ้นเคยกันถูกไหมที่เป็นแบบหนาๆข้างในเห็นเป็นใยๆโอเคเขียวสีน้ำตาลอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีฉนวนกันความร้อนที่แบ่งตามเซลล์ก็คือกึ่งเปิดกึ่งปิดก็จะเป็นจำพวกวัสดุที่มีพลาสติกเป็นองค์ประกอบนะครับผมแล้วก็โครงสร้างลักษณะเซลล์ของเขาเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเซลล์ที่มันเปิดแล้วก็เซลล์ที่มันปิดเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นพวกวัสดุที่เป็น PU พี่น่าจะได้ยินอยู่แล้วพวก PU โฟมต่างๆถูกไหมที่เขาฉีดใต้อาจจะฉีดใต้หลังคาหรือว่าทำเป็นแผ่นที่เป็นโฟมโอเคแล้วก็จะมีฉนวน PE อีกอันนึงนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะมีลักษณะโครงสร้างเซลล์ปิดนะครับอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ Aero Roof นะครับซึ่งอันนี้ก็จะประกอบไปด้วยเซลล์เล็กๆมีที่หุ้มฟองอากาศนะครับแล้วก็ผนึกกันทำให้พวกน้ำหรือว่าความชื้นเนี่ยมันไม่สามารถแทรกซึมเข้าไปได้อันนี้ก็จะจำแนกไว้เป็นฉนวนเซลล์ปิดนั่นเองครับถ้าอย่างนั้นข้อดีข้อเสียของแต่ละประเภทมันแตกต่างกันยังไงมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างก็ถ้าจะพูดความแตกต่างเนี่ยเราก็อาจจะเน้นในเรื่องของประสิทธิภาพในระยะยาวเนาะถ้าอย่างเช่นสำหรับตัว Open Cell หรือว่าเป็นโครงสร้างเซลล์เปิดนะครับผมอันเนี้ยมันก็จะประกอบไปด้วยพวกเส้นใยเล็กๆเป็นจำนวนมากนะครับทำการทับถมจนกลายเป็นความหนาหนึ่งนะครับซึ่งอันเนี้ยสภาพอากาศในบ้านเรานะครับก็จะเป็นอากาศที่มันร้อนชื้นพอร้อนชื้นเสร็จปุ๊บก็จะมีความชื้นและมาเป็นคีย์แมสเซจหรือเป็นคีย์หลักเลยที่จะทำให้มันสามารถแทรกซึมเข้าไปในพวกชั้นเซลล์ของมันได้นะครับแล้วพอแทรกซึมเข้าไปเนี่ยโอกาสเนี่ยมันเพิ่มขึ้นในเรื่องของการลดประสิทธิภาพการกันความร้อนของเขาในระยะยาวโอเคอันนี้เราน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยพวกตัวฉนวนนี้เราก็จะวางไว้บนฝ้าหรือใต้หลังคาถูกไหมซึ่งบ้านเราโอกาสที่มันจะน้ำรั่วน้ำซึมเป็นเรื่องค่อนข้างปกติอยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามันมีน้ำเข้าไปประสิทธิภาพมันก็จะลดลงแบบสำหรับตัวที่เป็นฉนวน3นิ้ว5นิ้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาใช้กันเท่าไหร่ครับก็จะมีตั้งแต่3นิ้วที่ใช้ตามบ้านเรือนทั่วไปนะครับแล้วก็มี5นิ้วถ้าใช้ในระดับอุตสาหกรรมก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละประเภทด้วยโอเคถ้าปกติบ้านเราใช้ตอนนี้ก็ใช้กัน3นิ้วใช่ไหมครับแล้วจะเป็นอินดัสทรีที่ทำกันแบบเยอะๆหน่อยหมายว่าที่แบบต้องการความร้อนได้สูงโอเคก็จะใช้กันที่5นิ้วใช่โอเคแล้วตัวถัดมาประเภทถัดมาล่ะครับประเภทถัดมาก็จะเป็นพวกเซลล์กึ่งเปิดกึ่งปิดเนาะหรือเซมิโอเพนเซลล์นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเซลล์ที่มันปิดนะครับน้ำไม่สามารถซึมผ่านได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ยังมีพวกเซลล์เปิดนะครับซึ่งแน่นอนเมื่อมีความชื้นเหมือนเดิมนะครับก็จะสามารถเข้าไปแทรกซึมในส่วนของพวกเซลล์ที่มันเปิดเนี่ยทำให้ลดประสิทธิภาพการกันความร้อนโอเคเพราะนั้นหมายความว่าต่อให้เป็นตัวโฟมเองอาจจะกันน้ำได้แต่ว่ามันมีโพรงอยู่ถูกไหมเพราะฉะนั้นสมมติมันก็สุดท้ายมันยังอุ้มน้ำคือมันกันน้ำได้ในระดับหนึ่งดีกว่าแต่สุดท้ายน้ำมันก็สามารถแทรกซึมเข้าไปในส่วนของตัว Open Cell ได้ถ้าเป็นของตัว Aero Roof นะครับเราก็จะทำมาจากฉนวน EPDM เนาะที่มันทำการเป็นเซลล์ปิดพอเป็นเซลล์ปิดเสร็จปุ๊บพวกน้ำหรือความชื้นอะไรพวกนี้มันไม่สามารถแทรกซึมเข้าไปในตัวฉนวนได้
ซึ่งก็จะทำให้มีความคงทนนะครับผมในเรื่องของประสิทธิภาพการกันความร้อนที่ยาวนานกว่าฉนวนประเภทอื่นๆนั่นเอง โอเค ครับ EPDM ครับ มันคืออะไรเพราะจริงผมรู้สึกว่าในตลาดมียังไม่ค่อยเยอะมั้ง ไม่ค่อยคุ้นหู เห็นบ้างเห็นตามงานแต่ว่าจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่ามันเหมือนยังไม่ค่อยแพร่หลายเนาะจริงๆแล้วมันคืออะไรครับ โอเคฉนวน EPDM ของเรานะครับผมก็คือฉนวนยางนะครับที่เป็นยางสังเคราะห์พิเศษที่เรียกว่า EPDM เนาะซึ่งชื่อทางเคมีของเขาเนี่ยเอทิลีนโพรพิลีนไดอีนโมโนเมอร์ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวขึ้นให้แล้วกันนะ จะได้เผื่อเอาไปทำข้อสอบกัน ซึ่งยางประเภทนี้นะครับก็จะเป็นยางชนิดเดียวกันกับพวกผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับผมอย่างเช่นพวกขอบกระจกรถยนต์นะครับขอบกระจกพวกเครื่องบินต่างๆในกระจกจะมีซีลที่เป็นดำ ซีลใช่ ไว้หรือว่าตามขอบกระจก ถูกต้องครับ ก็จะแบบแน่นๆหน่อยเป็นสีดำประมาณนั้นถูกไหม ใช่ซึ่งยางประเภทนี้ทางพี่ก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วเนาะเพราะว่าหลังการใช้งานไปแล้ว10 ปี 20 ปีเนี่ยกระจกพวกเนี้ยพี่ก็คือไม่เคยเปลี่ยนเลย ใช่ ซึ่งมันก็จะสะท้อนในเรื่องของความคงทนของตัววัสดุนั่นเอง โอเคเพราะพวกนี้มันก็จะโดนทั้งแดดโดนทั้งเพราะมันต้องกันทั้งน้ำกันทั้งแดดถูกไหมแดดโอโซน UV ความชื้นพวกน้ำอะไรพวกนี้มันกันได้มีประสิทธิภาพในการกันได้เยอะมากๆครับผมคุ้นถ้าอย่างนี้มันคือตัวที่เขาใช้หุ้มท่อแอร์หรือเปล่าใช่ซึ่งอยากจะบอกของบริษัท Aeroflex ของเรานะครับผมก็จะเริ่มมาจากฉนวนกันความร้อนในระบบปรับอากาศมาก่อนนะครับผมถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นฉนวนที่ใช้สำหรับงานแอร์โอเคสมัยก่อนก็จะทำเป็นท่อใช่ไหมเป็นรูปท่อแล้วก็ไปหุ้มพวกท่อที่เป็นท่อพวกท่อน้ำยาต่างๆถ้าอย่างนั้นในเรื่องของการความร้อนเข้าออกก็น่าจะต้องดีมากๆอยู่แล้วถูกไหมถ้าจากการใช้งานพวกนั้นใช่ก็จะสังเกตได้เนาะเพราะว่าการใช้งานพวกแบบว่าต่อไปพวกคอนเดนเซอร์แอร์อะไรพวกนี้มันก็จะต้องออกสู่นอกตัวอาคารเนาะโดนแดดโดนฝนอะไรพวกนี้อยู่แล้วแหละของพวกนี้ก็จะคงทนนะครับและด้วยนวัตกรรมของเรานะครับเราก็ขับเคลื่อนโดยไม่หยุดนิ่งเนาะเราจึงพัฒนาขยายตลาดจากระบบปรับอากาศทั่วไปเนี่ยมาสู่งานโครงสร้างมากขึ้นแล้วอย่างเช่นงานหลังคางานผนังงานฝ้าอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเหตุผลที่เรายังไม่เห็นในตลาดเยอะอาจจะเป็นเพราะมันเป็นคนละโน้ตฮาวไหมเพราะว่าอันนั้นจะเป็นโน้ตฮาวที่การใช้พวกใยเราก็พัฒนาให้มันเหมาะสมกับการใช้งานหลังคามากขึ้นแหละครับงั้นผมถามเรื่องการกันความร้อนนิดนึงละกันว่าถ้าเทียบกันแบบเอาให้เข้าใจง่ายๆเลยจริงๆต้องบอกครั้งแรกที่ผมเห็นนะครับมันบางนะครับจริงๆมันประมาณเซนเดียวเนาะจริงๆผมเคยทำคลิปรีวิวตอนที่ไปงานสถาปนิกแล้วนะครับแล้วก็ตอนนั้นก็ฟังแล้วก็แบบเฮ้ยมันดูแล้วแบบมันจะกันความร้อนได้จริงขนาดนั้นเลยเพราะมันดูแบบบางๆเอาแต่ถ้าวันนี้ได้คุยกันบอกโอเคเบสมันมาจากท่อหุ้มแอร์เราก็จะนึกภาพออกแล้วเฮ้ยมันน่าจะมันความร้อนได้ใช่มันน่าจะกันความร้อนรักษาอุณหภูมิได้ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเราเทียบกันนะครับอันนี้1เซนถ้าเราเทียบกันกับตัวฉนวนละกันนะครับฉนวนในบ้านทุกวันนี้เราใช้กันกี่นิ้วครับถ้าเป็นพวกฉนวนประเภทเส้นใยนะครับเราก็จะมีตั้งแต่3นิ้ว5นิ้วซึ่งของเรานะครับหนาเพียงแค่10มิลหรือว่า1เซนนะก็คือมีประสิทธิภาพในการป้องกันความร้อนได้เทียบเท่ากับฉนวนพวกเส้นใยถึง5นิ้วเลยซึ่งปกติบ้านจะใช้กัน3ส่วนใหญ่น่าจะใช้3นิ้วไหมส่วนใหญ่ก็ใช้3นิ้วใช่ก็เป็นงานบ้านเรือนเนาะโอเคใช่เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าตัวนี้ก็จะกันได้ดีกว่าตัวที่เป็น3นิ้วปกติถูกไหมก็จะเป็นเกรดเท่ากับที่เป็นอินดัสเทรียลไหมคอมเมอร์เชียลนะเป็นคอมเมอร์เชียลเกรดประมาณนั้นเป็นคอมเมอร์เชียลเกรดใช่ครับก็คือประมาณก็คือจะเทียบการกันความร้อนคือจะเท่ากับตัว5นิ้วใช่ไหมครับคราวนี้ถัดมาถ้ามาเทียบกับประเภทที่2ที่บอกว่าเป็นพวก PU ครับประเภทที่2นี่เป็นพวกถ้าต้องการเทียบในเรื่องของประสิทธิภาพการกันความร้อนใช่ไหมหรือมันดีกว่าไม่ดีกว่ายังไงอย่างที่บอกเมื่อก่อนเนาะก็คือฉนวนพวก PU หรือเป็น PE เนี่ยก็จะเป็นฉนวนที่สามารถจำแนกได้ว่าเป็นฉนวนเซลล์กึ่งเปิดกึ่งปิดนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าการใช้ในระยะยาวนะครับฉนวนของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการกันความร้อนหรือว่าความคงทนเนี่ยจะมีความคงทนมากกว่าของ PU มากกว่านะครับโอเคก็คือเท่านั้นแปลว่าถ้าเทียบกับ PU ความคงทนก็น่าจะใกล้เคียงมันมีผู้ผลิตในตลาดที่ทำกันแบบชัดเจนไม่เหมือนผมไม่ค่อยเห็นถ้าอย่างที่บอกเนาะเพราะ PU ส่วนใหญ่มันก็ถ้าไม่ฉีดก็คือทำมาเป็นการรีดกับรอนหลังคาติดใต้ที่เอามาติดที่ออกมาแบบว่าเป็นความหนา1นิ้ว2นิ้วอะไรก็ว่าไปติดใต้ไม่ได้ฉีดแล้วพวกนี้เนี่ยอย่างที่บอกเนาะในตลาดนะครับอยากจะบอกว่าตลาดเนี้ยเขาก็อาจจะไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องของตัวมาตรฐานซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการควบคุมคุณภาพของแต่ละโรงรีดเนี่ยก็จะไม่เท่ากันก็จะมีทั้งคุณภาพที่มันสูงเลยกับคุณภาพที่มันไม่ค่อยดีแล้วถ้าอย่างนั้นตัว EPDM เองล่ะมีคู่แข่งไหมในตลาดมีไหมแล้วของคุณคงดีกว่าคนอื่นยังไงต้องเทียบกันยังไงคือถ้าเป็นของเรานะครับฉนวนกันความร้อน Aeroroof ของเรานะครับก็จะมีมาตรฐานต่างๆที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกเลย
นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกมาตรฐาน ASTM BS UL อะไรพวกนี้นะครับซึ่งก็เป็นมาตรฐานที่ทางพี่น่าจะคุ้นหูบ้างแล้วทางผู้ใช้งานสามารถไว้วางใจได้เลยว่าของเราเนี่ยมีมาตรฐานรองรับนะคุณภาพเราอยู่แน่ๆตรงนั้นนะครับในส่วนของอันนั้นเนี่ยเราก็ดำเนินธุรกิจในด้านของฉนวนเนี่ยมาเกือบ50 ปีแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีความชำนาญในการผลิตเรามีความชำนาญในการเช็คคุณภาพของเราก่อนที่จะส่งมอบให้กับทางลูกค้าเปรียบเทียบให้ดูได้ไหมว่ามันต่างกันยังไงหมายคือจริงๆผมแค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เหมือนกันไหมหมายถึงว่าถ้ามันเป็นยางดำๆเหมือนกันสมมุติถ้าผมเจอของคู่แข่งกับของคุณฟงถ้าไม่ติดแบรนด์กับไม่ติดแบรนด์ครับอันไหนคุณภาพดีกว่าต้องดูยังไงคนดูเขาไม่มีเครื่องมือมาใช่คือเขาไม่มีเครื่องมือมานั่งเทสอยู่แล้วอันนี้คือเรื่องจริงเลยถ้าเอาจริงๆนะก็คือถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยเราก็อาจจะแยกออกยากนิดนึงใช่นะครับเพราะว่ามันก็เป็นฉนวนสีดำๆเหมือนกันสีดำๆเหมือนกันนะครับสิ่งที่อยากจะให้แบบว่าเทียบกันให้ดูแบบชัดเจนเลยก็คือการนำฉนวนเราทั้งสองอันนะครับทำการบีบแล้วก็บิดแล้วเราจะเห็นอะไรครับเราก็จะเห็นความแตกต่างในเรื่องของความหนาแน่นในเรื่องของความแข็งแรงของเซลล์นะครับเดี๋ยวเทียบให้ดูเลยดีกว่าโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นฉนวนกันความร้อนที่เป็น EPDM เหมือนกันเนาะอันนี้จะเป็นของยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้โอเคนะครับซึ่งเวลาเราทำการบีบนะครับเราทำการบีบอย่างนี้ก่อนนะครับก็คือบีบตัวฉนวนไปเลยนี่แหละจะสังเกตได้ไหมมีเสียงมีเสียงซึ่งเสียงป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะอันเนี้ยก็แปลว่าลักษณะโครงสร้างที่บอกว่าเป็นเซลล์ปิดเนาะมันก็ทำการเปิดแหละความหนาแน่นไม่เท่ากันดูจากข้างๆก็น่าจะค่อนข้างชัดอยู่แล้วเนาะอันนี้ดูแบบดูแน่นกว่าโอเคแล้วก็กดไปก็จะไม่มีเสียงแบบป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะให้รีวิวเลยโอเคอันนี้บีบมันก็จะเป็นแบบแป๊ะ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 เหมือนกับข้างในมันมีอากาศใช่ไหมครับจะบอกว่าลักษณะเซลล์อย่างเนี้ยคือจะบอกว่ามันไม่แข็งแรงพอไม่แข็งแรงเนี่ยมันก็ทำให้เป็นโอเพนเซลล์พอโอเพนเซลล์ก็จะทำให้ความชื้นอะไรพวกเนี้ยมันแทรกซึมเข้าไปได้แล้วก็ลดคุณภาพของการกันความร้อนในระยะสั้นอาจจะไม่ได้แตกต่างมากในระยะแรกอาจจะออกมาดีหน่อยนิดนึงพอกันแต่พอใช้ไปแล้วไม่ถึงปีอย่างเงี้ยเริ่มแล้วประสิทธิภาพการกันความร้อนอุณหภูมิมันค่อนข้างที่จะดิฟกันมากมันเริ่มไม่เสถียรเนาะโอเคเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเราจะดูด้วยความหนาอย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะเพราะนี่มันหนากว่าแต่ว่ามันหนาเพราะอาจจะหนาเพราะฟูบางทีบีบไปแล้วโครงสร้างจากที่เคยติดกันอย่างเงี้ยเซลล์มันแยกออกกันมันจะทำให้แบบว่าอาจจะมีการฟูขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับโอเคเริ่มพอเข้าใจละคราวนี้มาเรื่องที่สำคัญที่สุดครับเรื่องราคาโอเคถ้าสมมุติว่าเราเทียบกับตัวฉนวนใยแก้วที่เราคุ้นเคยกันแล้วกันนะครับพวกฉนวนที่เป็น3 นิ้ว5 นิ้วราคาของเราเมื่อเทียบกับพวกฉนวนแบบนั้นเป็นยังไงถ้าเทียบกับตัว5 นิ้วเลยนะครับผมราคาเนี่ยก็อยากจะเรียนแจ้งว่าพอๆกันถ้าสเปคใกล้ๆกันสเปคใกล้ๆกันครับก็คือของเรา1เส้นหรือว่า10 มิลเนาะเทียบกับตัว5 นิ้วราคาพอๆกันเลยโอเคเพราะนั้นหมายความว่าถ้าเกิดว่าสเปคเดียวกันการกันความร้อนก็อาจจะใกล้เคียงกันถูกไหมแต่ว่าข้อดีเราก็คืออายุการใช้นานยาวกว่าใช่ครับถูกไหมอยากจะให้มองมิตินั่นแหละความคุ้มค่าเป็นหลักเนาะอย่างของเราเนี่ยรับประกันอยู่ที่10 ปีขั้นต่ำอยู่แล้วโอเคแต่อย่างของประเภทพวกเส้นใยเนี่ยพอใช้ไปนานเข้าแล้วนะครับก็อาจจะมีอย่างที่บอกก็คือความชื้นเนี่ยเป็นตัวสำคัญเลยที่ทำให้ลดประสิทธิภาพซึ่งพอใช้ไปประมาณสัก 2-3 ปีความชื้นเข้าไปหมดแล้วเนี่ยคุณก็ต้องมานั่งเสียตังค์ซื้อใหม่ล็อตใหม่อย่างเงี้ยเท่ากับว่ามันก็ต้องไปเบิ้ลราคาจริงๆพวกนี้เวลาลงมามันเหมือนเป็นฝุ่นด้วยไหมถ้าพูดในเรื่องของความปลอดภัยนะครับของเราเนี่ยก็คือจะกรีดตัดเจาะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยของเราเนี่ยฝุ่นผงอะไรไม่มีแน่นอนแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นของพวกเส้นใยต่างๆนะครับพอใช้ไปนานเข้าแล้วเนี่ยเมื่อโดนแดดจัดๆไอ้พวกกาวตัวประสานเนี่ยมันก็อาจจะมีการหลุดร่อนออกมามันก็จะหลุดออกมาเป็นผงฉนวนเองมีการ break down มีการลูดขุดขุยร่วงลงมานะครับซึ่งจะเป็นอันตรายต่อทางเดินหายใจเราโอเคแล้วถ้าเทียบกับตัว EPDM ที่คุณภาพไม่เต็มล่ะหมายถึงว่าเช่นแบบเกรดรองลงมาถ้าสมมุติจะเป็นเทียบกับเกรดรองลงมานะครับประสิทธิภาพในการกันความร้อนอย่างที่บอกเนาะในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะคล้ายๆกันอาจจะดีพอๆกันแต่พอใช้ไปนานเข้าแล้วเนี่ยเซลล์มีการแตกมีการย่อยสลายอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะทำให้คุณภาพในการลดความร้อนหรือคุณภาพในการลดความร้อนเนี่ยต่ำลงไปเยอะนะครับก็เปรียบเสมือนถ้าคิดง่ายๆเลยก็คือเหมือนเราใช้แก้วเยติใช่ไหมเก็บความร้อนเก็บความเย็นอะไรอย่างเงี้ยถ้าของแท้แน่นอนนะครับผมก็จะสามารถกักเก็บพวกความร้อนหรือว่าน้ำแข็งที่อยู่ในแก้วเนี่ยได้นานแต่ถ้าเป็นเยติเทียมนะครับผมพอใช้แรกๆก็อาจจะเก็บความร้อนได้เก็บความเย็นได้เหมือนกันแต่พอใช้ไปนานเข้าแล้วเนี่ยสักพักใส่น้ำแข็งไปแป๊บเดียวละลายหมดแล้วแต่จริงมันไม่เท่ากันจริงๆนะครับมันเก็บไม่เท่ากันจริงๆแล้วเพราะผมก็จะแบบใช้แก้วเยอะมากมีทั้งของที่เราซื้อเองที่เป็นแบรนด์ก็จะแพงหน่อยแต่เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีพวกทำแจกใช่ครับพวกนั้นสเปคก็จะต่ำๆแล้วก็จะเห็นเลยว่าพอใช้ไปแล้ว
ก็เลยน้ำแข็งมันละลายเร็วกว่า ใช่หน้าตาจะเหมือนกันเลยนะ ใช่ แต่คุณภาพหรือคุณภาพเนี่ยไม่เหมือนกันครับ มาพูดถึงลักษณะการใช้งานนิดนึงเพราะฉะนั้นแปลว่าอันนี้มันใช้ยังไงครับใช้ได้เหมือนกับฉนวนที่เป็นใยเลยทั่วไปใช่ครับแล้วมันก็จะดีกว่าตรงที่ว่าน้ำหนักของเราเนี่ยมันเบา โอเค มันเบาในการติดตั้ง ช่างก็จะทำงานง่ายหน่อย ทำงานง่ายหน่อย แล้วก็เวลาการติดตั้งอะเนาะถ้าสมมุติว่ามีการอย่างฉนวนพวกเส้นใยเนี่ยเวลาติดตั้งไปแล้วอาจจะมีการโดนฟอยล์นิดนึงนะครับผมทำให้ฟอยล์ทะลุเนี่ยก็จะมีโอกาสที่ทำให้เวลาช่างเองเนี่ยติดตั้งไปก็จะเกิดการคันแน่นอนเพราะพวกเส้นใยพวกเนี้ยมันใช่มันยังไงก็มีแหละแก้วเล็กๆอ่ะมันคันแต่ของเราไม่มีอย่างนี้พวกนี้เราติดบนฝ้าหรือว่าติดใต้หลังคาครับของเราเนี่ยแอโรรูฟของเรานะครับก็สามารถติดตั้งได้หลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นงานหลังคานะครับผมติดบนแปรติดใต้แปรพวกนี้เราก็มีนะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเป็นวิธีที่ยอดฮิตเลยก็คือทำกันเองก็ได้ด้วยนะครับก็คือปูบนฝ้าก็วางฝ้าเหมือนกับฉนวนของเราก็จะมาเป็นพวกม้วนนะครับผมก็คือปีช่องเซอร์วิสแล้วก็ทำการปูไปก็เรียบร้อยแล้วพูดในภาพรวมเลยแล้วถ้าอย่างนั้นสมมติบ้านสร้างใหม่เราแนะนำว่าทำที่ไหนดีกว่าทำใต้หลังคาทำบนฝ้าก็อยากจะแนะนำถ้าสมมุติว่าปูบนฝ้าเนี่ยมันก็จะเป็นวิธีที่ง่ายสุดแล้วก็สะดวกรวดเร็วสุดอย่างนี้ดีกว่าก็แนะนำให้ปูบนฝ้าก็ได้ครับเก๋ก็ง่ายๆก็เหมือนกับปกติทั่วไปเนาะการผนังเราก็ได้เหมือนกันนะผนังเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือความร้อนมันอาจจะไม่ได้มาเฉพาะแค่งานหลังคาอย่างเดียวนะครับตะวันออกตะวันตกแดดนะครับมันก็ต้องโดนผนังกันบ้างแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีหลายลูกค้าหลายรายของเรานะครับก็ใช้พวกฉนวนเนี่ยเอาไปแปะงานผนังก็จะสามารถลดความร้อนได้เหมือนกันโอเคหรือถ้าจริงๆถ้าคนที่เขาจะใช้ก็จะใช้ไปยัดตรงกลางผนังประมาณนั้นถูกไหมก็ไปใส่ไว้ระหว่างผนังข้างนอกข้างในก็ช่วยก็จะเป็นช่วยเป็นตัวเป็นเลเยอร์ในการป้องกันอีกทีนึงครับผมจะทำจริงๆว่ากำลังจะทำโกดังนะครับแล้วเดี๋ยวจะเทสครับเดี๋ยวจะเทสเลยว่าเอาตัวฉนวนที่เป็นใยนะครับแล้วก็เทียบกับพวกตัวที่เป็น PU นะครับแล้วก็ตัวที่เป็นเนี่ย EPDM นะครับดูว่าอะไรกันความร้อนได้มากกว่ากันครับเพราะว่าวิกำลังจะทำอยู่ครับนี่คือเอามาเรียกว่าอยากรู้ด้วยตัวเดี๋ยวตามชมได้เลยครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวทำแน่ๆเลยกับเมทัลชีทครับผมได้เหมือนกันถูกไหมก็วางใต้เมทัลชีทไปวางใต้เมทัลชีทก็วิธีใต้แปะก็คือเอาของเราไปวางไว้เนาะแล้วก็ทำการใช้พวกซีไลน์อะไรพวกนี้มาขั้นกันก็ได้ครับเขามีไปทำติดหลังเมทัลชีทเลยไหมครับเขาทำกันไหมอันนี้เราก็มีพัฒนารูปแบบใหม่ด้วยเช่นกันก็คือเราจะใช้ตัว Aero Roof เนี่ยทำการรีดหลอดไปกับหลังคานะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะไม่ต้องมีขั้นตอนเพิ่มเติมในการติดตั้งก็คือลูกค้าสั่งเมทัลชีทไปฉนวนรีดพร้อมฉนวนยางเย็นนะครับผมพอเอาไปติดตั้งแล้วเนี่ยก็คือช่างไม่ต้องปูอะไรเพิ่มเติมแล้วก็คือยิงเข้าตัวหลังคาไปได้เลยก็เหมือนกับตัวเมทัลชีทที่เดี๋ยวนี้เขามีโฟมอยู่ข้างหลังถูกไหมก็จะใช้เป็นวัสดุชนิดนี้แทนครับผมโอเคเหมือนกันนะครับก็ของวีตอนนี้กำลังทำแล้วก็มันจะมีผนังนะด้านที่เป็นตะวันออกกับตะวันตกซึ่งตอนนี้ก็กำลังตัดสินใจอยู่แล้วว่าจะใช้เป็นวัสดุอะไรเพราะว่าโดนแดดเต็มสนิทอยู่แล้วเดี๋ยวลองดูว่าเดี๋ยวอาจจะไปลองเทสดูว่ามันเวิร์กหรือเปล่าได้สามารถเทสได้เลยครับครับก่อนจะแยกย้ายจากการถามเรื่องส่วนตัวหน่อยหน้ายังเด็กมากเลยอายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้ขึ้น32แล้วครับ32เข้ามาทำงานกี่ปีแล้วครับหลังจากเรียนจบแล้วก็มาทำงานเลยก็อยู่ที่ประมาณสัก5 ปีแล้วครับผมโอเคอยู่ร่วมกับทาง Aeroflex มาเป็นทางการเนาะครับก็มาถึงตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วฉนวนกันความร้อนเนี่ยเป็นอะไรที่มันจำเป็นมากๆครับกับบ้านเรานี่ถ่ายอยู่นี่แอบเหงื่อซึมนิดๆนะครับแล้วก็แนะนำว่าครับเวลาทำครับให้ทำตั้งแต่สร้างบ้านบางทีเราแอบประหยัดครับแบบไม่ได้อยากลงทุนนะครับแต่สุดท้ายครับมันทนไม่ได้ครับเดี๋ยวสุดท้ายก็ต้องมาทำอยู่ดีเพราะฉะนั้นลงตั้งแต่แรกครับมันง่ายกว่าถูกกว่าครับแล้วก็งานนะครับเรียบร้อยกว่าโอเคสุดท้ายครับคุณพงษ์มีอะไรฝากกับเพื่อนๆที่ดูอยู่บ้างครับก็อย่างแรกก็อยากจะฝากในเรื่องของความเป็น EPDM นะครับผมถ้าอยากจะเลือกใช้ฉนวนกันความร้อนที่ผลิตมาจากยางสังเคราะห์ชนิดพิเศษ EPDM นะครับก็อยากจะแนะนำเป็นฉนวน Aero Roof นะครับผมก็จะการันตีในเรื่องของคุณภาพการกันความร้อนความคงทนของวัสดุนะครับผมแล้วก็เป็นส่วนเสริมที่จะเพิ่มความปลอดภัยกับผู้ใช้งานได้ 100% เลยนะครับและสำหรับวิธีที่จะสั่งซื้อนะครับผมเราก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Global House ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านก็มีนะครับออนไลน์เราก็มีนะครับเพียงแค่เช่าตัวGlobal House เว็บไซต์ของ Global House นะครับก็จะมีฉนวนของเราขายอยู่เหมือนกันหรือถ้าอยากจะ easy กว่านี้อีกนะครับผมก็จะสามารถเลือกซื้อได้ที่ Shopee ด้วยนะครับผมเพียงแค่เสิร์ชว่าGlobal House Official Shop นะครับแล้วก็เสิร์ชคำว่าฉนวนเนี่ยก็จะ pop up ขึ้นมาเลยว่าฉนวน Aero Roof แล้วก็มีวางจำหน่ายที่นั่นด้วยได้โอเคก็คือสั่งแล้วก็ส่งถึงบ้านได้เลยเหมือนกันรอเพียงแค่ 2-3 วันก็ถึงแล้วโอเคก็จริงๆเดี๋ยวนี้ก็ง่ายเนาะเราก็คำนวณว่ากี่ตารางเมตรถูกไหมครับแล้วก็สั่งซื้อได้เลยโอเคครับก็วันนี้ขอบคุณพงษ์มากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ